มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวลาดิเมียร์เซเลนกี้นะครับผู้นำของยูเครนได้ออกแถลงการเรียกร้องให้ผู้นำโลกรวมถึงทางด้านโจไบเดนผู้นำสหรัฐนะครับรวมถึงสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นเข้าร่วมการประชุมสุดยอดเพื่อสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับที่จะมีขึ้นวันที่15มิถุนายนนี้ก็บอกว่าเพื่อช่วยให้กระบวนการสร้างสันติภาพนั้นมีความคืบหน้าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยครับสื่อต่างประเทศก็รายงานข่าวว่ารัฐบาลยูเครนนั้นกำลังพยายามอย่างเต็มที่นะครับในการเจรจาอย่างหนักกับรัฐบาลสหรัฐกับรัฐบาลจีนเพื่อที่จะส่งคนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ครับนอกจากนี้นะคะเซเลนสกี้ก็ยังมีการเรียกร้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ให้ชาติตะวันตกนั้นส่งเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตแบบเร่งด่วนอีก7ชุดในการสกัดกั้นระเบิดร่อนจากยุคโซเวียตนะคะที่ทางด้านของผู้นำยูเครนบอกว่ารัสเซียเนี่ยนำมาใช้โจมตีระบบพลังงานแล้วก็พื้นที่พลเรือนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางการของยูเครนมีการระบุว่าณวันนี้เองรัสเซียมีการทิ้งระเบิดทางอากาศประมาณ 3,200 ลูกแล้วก็มีการถล่มยูเครนด้วยแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้ากองกำลังของยูเครนจะทำยังไงเพราะว่าเจ้าตัวไกด์บอมเนี่ยเป็นระเบิดหนักในการติดระบบนำวิถีอย่างแม่นยำใช้วิธีการคือหย่อนจากเครื่องบินนอกระยะการป้องกันทางอากาศแล้วก็ระเบิดมีน้ำหนักกว่า1ตันสามารถทำลายเป้าหมายทำลายให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ได้แล้วก็ยังมีการเรียกร้องนะคะจากทางด้านของผู้นำยูเครนไปที่ผู้นำชาติตะวันตกว่าการส่งอาวุธให้กับยูเครนวันนี้จะต้องเลิกห้ามการใช้อาวุธในพื้นที่การโจมตีของดินแดนรัสเซียและก็ยังบอกว่าณตอนนี้เองต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้พันธมิตรของยูเครนนั้นมีโอกาสในการปกป้องยูเครนได้มากกว่านี้ส่วนเรื่องของการเจรจาเนี่ยผู้นำของยูเครนบอกว่าจะไม่มีการเจรจาโดยตรงกับทางการรัสเซียจนกว่ากองกำลังรัสเซียนั้นจะออกจากดินแดนยูเครนรวมไปถึงเรื่องของไครเมียด้วยค่ะครับคือทางด้านเซเลนกี้นั้นก็พยายามที่จะบอกแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องการที่จะให้ชาติตะวันตกได้พยายามเนี่ยนะครับในการบีบที่จะให้รัสเซียนั้นเนี่ยเจรจาแต่เจรจาภายใต้เงื่อนไขเนี่ยความต้องการของยูเครนความต้องการของเซเลนกี้ซึ่งฝั่งรัสเซียเองนั้นเนี่ยนะครับก็ออกมาบอกโดยตลอดว่าพร้อมที่จะเจรจาแต่นั่นต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของรัสเซียเช่นเดียวกันเงื่อนไขหลักที่สำคัญก็คือว่าแผ่นดินที่รัสเซียยึดเอาไว้เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็นของรัสเซียในเวลานี้ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเซเลนกี้นั้นก็ไม่ยอมนะครับซึ่งล่าสุดนั้นปูตินก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เซเลนกี้นั้นไม่มีความชอบธรรมในการเจรจาใดๆทั้งสิ้นเพราะสิ้นสุดการปกครองเนี่ยนะครับหรือว่าสิ้นสุดหน้าที่การทำหน้าที่ผู้นำของยูเครนตั้งแต่เมื่อวันที่20พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ไม่ยอมลงจากเก้าอี้ผู้นำนะครับแล้วล่าสุดนั้นเนี่ยเซเลนกี้ก็เดินทางไปที่ประเทศสเปนคุณผู้ชมปรากฏว่าการเดินทางเยือนสเปนครั้งนี้เนี่ยสมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปเป้ที่6ทรงเสด็จต้อนรับที่สนามบินบาราคาสนะครับด้วยพระองค์เองสะท้อนถึงความสำคัญของการเดินทางเยือนแล้วก็หลังพบหารือกับนายกรัฐมนตรีเปโตรซานเชสเนี่ยเซเลนกี้ก็ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ฟิลิปเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รับพระราชทานจัดเลี้ยงอาหารกลางวันที่พระราชวังในโอกาสนี้เนี่ยกษัตริย์สเปนเนี่ยตรัสด้วยว่าความช่วยเหลือทางทหารของสเปนมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ป้องกันตัวเองซึ่งหมายถึงว่าห้ามใช้อาวุธที่สเปนจัดหาให้นั้นเนี่ยเข้าไปในดินแดนของรัสเซียอันเป็นแนวทางเดียวกับพันธมิตรอื่นรวมถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีเปโตรซานเชสผู้นำของสเปนเองก็บอกเนี่ยนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยที่ทางด้านฝั่งของเซเลนกี้นั้นเดินทางมาเยือนสเปนเนี่ยนะครับสเปนเองจะให้ความร่วมมือและก็ให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนเนี่ย 1,000 ล้านยูโรหรือว่าเกือบ 40,000 ล้านบาทเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศและก็ปกป้องพลเรือนรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานนะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่าหนังสือพิมพ์เอลไพในสเปนเนี่ยก็รายงานข่าวนะครับว่าความช่วยเหลือจากสเปนครั้งนี้เนี่ยนั่นก็คือว่าสเปนเนี่ยจะส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตเนี่ยครับให้จำนวน12ชุดรถถังแลปเพิร์ดที่ทำในเยอรมนีเป็นรถถังมือ2เนี่ยอีก19คันแล้วก็อาวุธอื่นๆที่ผลิตในสเปนเช่นโดรนอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเครื่องกระสุนนะครับแต่ว่าข่าวนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจากรัฐบาลสเปนอย่างเป็นทางการครับขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะเลขาธิการนาโต้เยนสโตลเทนเบิร์กได้มีการออกมาเรียกร้องให้ชาติพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นการอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธที่รับบริจาคในการโจมตีดินแดนของรัสเซียรวมไปถึงอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ผู้สื่อข่าวไปถามเลขาธิการของนาโต้ว่าเป็นไปได้ไหมที่จะมีการส่งทหารเข้าไปร่วมกับกองกำลังของยูเครนแม้ว่าจะมีการยืนยันว่าจะไม่มีการส่งทหารเข้าไปร่วมกับกองกำลังของยูเครนนะคะขณะที่ผู้นำฮังการีอย่างวิกเตอร์ออร์บานก็มีการระบุถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าวันนี้ชาติตะวันตกมองว่าทางการของรัสเซียนั้นมีการเตรียมพร้อมและก็พร้อมที่จะมีการโจมตีประเทศสมาชิกของนาโต้แต่ผู้นำฮังการีไม่ได้คิดแบบนั้นการที่ชาติตะวันตกมองว่ารัสเซียคือภัยคุกคามต่อชาติตะวันตกมันตีความ
ของชาติตะวันตกเองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการทำสงครามขณะที่ผู้นำฮังการีย้ำจุดยืนในการคัดค้านแผนของนาโตในการส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธเพิ่มเติมให้กับยูเครนหรือว่าเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือการทหารเพราะว่ารัฐบาลของฮังการีนั้นสงวนสิทธิ์ที่จะไม่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทางทหารใดๆของนาโตและเขาก็มองว่าตอนนี้มันมีแนวโน้มเกิดขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะครับก็คือพยายามที่จะออกมาเตือนแหละว่าถ้าฝั่งของนาโตเองยังคิดว่ารัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันเนี่ยก็โอกาสที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ก็มีสูงเพราะว่ารัสเซียนั้นเขาก็เตรียมความพร้อมทางด้านนิวเคลียร์ไว้นั่นเองนะครับนั่นเป็นความเคลื่อนไหวความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ไปดูความขัดแย้งระหว่างทางด้านในส่วนของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่ลากยาวมานานเกินกว่า7 เดือนแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี2566ล่าสุดนั้นเนี่ยโฆษกของกองทัพอียิปต์ออกมาระบุในแถลงการณ์นะครับว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังความมั่นคงของอียิปต์เสียชีวิตในเหตุการณ์ยิงตอบโต้ใกล้จุดผ่านแดนราฟาระหว่างอียิปต์กับทางด้านในฉนวนกาซาและการสอบสวนอยู่ระหว่างการดำเนินการเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลออกมาระบุว่ากำลังสืบสวนรายงานการยิงตอบโต้ระหว่างทหารอิสราเอลและอียิปต์ซึ่งกองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงเนี่ยครับว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะขึ้นที่ชายแดนอียิปต์เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบและกำลังหารือกับฝ่ายอียิปต์ต่อมาเนี่ยครับมีการรายงานข่าวว่าตอนนี้เนี่ยครับยังไม่มีการประนีประนอมเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ฝั่งอียิปต์พร้อมเสริมว่าอียิปต์นั้นจะใช้มาตรการที่จะเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกซึ่งมีการอ้างอิงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยบอกว่าทหารอียิปต์รายหนึ่งเนี่ยซึ่งประจำการอยู่บนหอสังเกตการสังเกตเห็นรถหุ้มเกราะคันหนึ่งบรรทุกกองทหารอิสราเอลเนี่ยข้ามแนวเขตชายแดนเข้ามาขณะที่ทหารกลุ่มนี้กำลังไล่ตามและสังหารชาวปาเลสไตน์หลายคนก็ทำให้ทหารคนดังกล่าวเนี่ยเปิดฉากยิงกองกำลังอิสราเอลจึงยิงตอบโต้กลับและสังหารเขาซึ่งการยิงตอบโต้กันครั้งนี้ทำให้ทหารอิสราเอลหลายคนก็ได้รับบาดเจ็บและก็ล่าถอยกลับไปเหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ขณะความสัมพันธ์ระหว่างอียิปต์กับอิสราเอลนั้นกำลังดิ่งลงเมื่ออิสราเอลเข้าควบคุมจุดผ่านแดนราฟาจากชายแดนฝั่งกาซาเมื่อต้นเดือนนี้ขณะที่อิสราเอลเพิ่มการโจมตีทางทหารในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากอียิปต์ถึงผลกระทบต่อผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ที่ตั้งฐานลี้ภัยอยู่ในบริเวณนั้นและกล่าวหาว่าอิสราเอลทำซ้ำหลายครั้งทำให้การส่งมอบการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหยุดชะงักนะครับอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยระหว่าง2ประเทศเกิดขึ้นไม่บ่อยนักโดยในเดือนตุลาคมปี2566 2 สัปดาห์หลังจากที่เริ่มสงครามในฉนวนกาซาอิสราเอลก็บอกว่าหนึ่งในรถถังของตนก็โจมตีที่บ้านของอิสราเอลของอียิปต์ใกล้ชายแดนฉนวนกาซาโดยไม่ตั้งใจและอียิปต์ก็บอกว่าเจ้าหน้าที่รักษาชายแดนของอียิปต์หลายคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนอีกเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี2566ทหารอิสราเอล3 นายและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชาวอียิปต์1 นายเสียชีวิตจากการปะทะกันบริเวณชายแดนครับนอกจากกองกำลังอิสราเอลนะคะไปโจมตีตอบโต้ใกล้ๆกับจุดผ่านแดนราฟาแล้วเนี่ยยังมีการเปิดเผยนะคะว่ากองทัพอิสราเอลไปโจมตีค่ายชาวปาเลสไตน์ที่ใกล้กับเมืองราฟาขณะเดียวกันเนี่ยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ